กระเทียมสวัสดีครับพวกเราอาร์ตเดลครับผมหากใครไม่รู้จักพวกเรานะครับเรามาแนะนำตัวก่อนครับผมแคปเปอร์เป็นกองนะครับเดี๋ยวกีตาร์ครับต้อมครับเพอร์คัชชั่นครับและผมครับก็ครับร้องนะครับวันนี้พวกเรามาทำอะไรครับเพื่อนๆถ่าย MV กันใช่ครับหลังจากที่เราถ่าย MV ไปแล้วไม่ใช่ครับมาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับเพลงแรกของเราคนในเพลงเหงานะครับก็วันนี้ก็มีสเปเชียลเกสต์นะครับมาเป็นนางเอกมิวสิกให้ยอดพอครับพี่โอปอล์นะครับก็ต้องบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยได้รับเกียรติจริงๆครับเพื่อนมีพี่โอปอล์มาเล่นMVพวกเราด้วยว่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วพอแต่งเพลงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องเป็นพี่โอปอล์เท่านั้นเลยครับตอนที่นึกออกเลยแล้วพี่โอปอล์ก็น่ารักมากเลยนะครับทำงานกันได้อย่างสมบัติจริงๆคนยอดผู้หญิงทรงพลังแห่งยุคเลยทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นมีงานต่อมาก่อนเราด้วยแล้วมีคนนึงทรงพลังพอเลยครับคนนี้ครับมือคีย์บอร์ดเราก่อนมาถ่ายMVโดนซ้อมมาก่อนครับซ้อมดนตรีเหรอโดนกระทืบครับกระทืบนั่นเองปากแตกเรียบร้อยครับฝากไปถึงคนที่กระทืบมือคีย์บอร์ดนะครับให้ระวังตัวไว้นะครับว่าเราจะไปขอโทษนะครับก็ไม่เกี่ยวนะก็พี่แชมป์ก็ถ้าเจอเขาก็อย่าทำลายก็เลยเขาก็เป็นแค่เด็กตัวน้อยๆนะครับสู้ใครก็ไม่ค่อยได้นะครับถ้าอยากทำลายนี่มาทางนี้ด้วยกันใช่ครับทำไมล่ะผมจะดีโอเคครับก็วันนี้นะครับก็ดีใจครับที่ได้ถ่ายมีเพลงแรกของเรานะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ฟังเพลงแล้วแหละเพลงแรกของพวกเราคนในเพลงเหงานะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับที่เป็นซีดีแล้วเราเต็มนะไม่ใช่ครับนี่เป็นซีดีที่เจ๋งมากๆใช้ถ่ายในวันนี้ครับมันพิเศษยังไงครับพี่แชมป์เป็นลิมิเต็ดดิจิตอลคือมันมีอยู่แค่3 แผ่นเท่านั้นเองขายไม่ได้แล้วตอนเช้าพี่โปรดักชั่นเขานั่งตัดก็เลยมีกันมีซีดีด้วยมีซีดีด้วยข้างหลังนะครับอันนี้ข้างหลังเป็นซาซ่านะครับไม่รู้มาไงนะครับแต่ไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ยืมนะครับก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ติดตามMVพวกเราได้เมื่อไหร่ครับต้อมปลายเดือนพฤศจิกายนใช่ครับหรือว่านอกจากนั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงของเราจะหาโหลดฟังได้ที่ไหนบ้างครับเดี๋ยวwww.truemusic.com ใช่ครับผมไม่ก็เว็บเถื่อนทั่วไปครับโหลดไปเลยครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับยังไงขอให้ฟังเพลงเราด้วยเขาเหมือนกับไฟล์ตัวเดียวกันนะรู้สึกใช่ครับต้องใช้ไฟล์เท่านั้นต้องแบนไฟล์เท่านั้นนะครับคนไม่ปล่อยใช่ไหมเนี่ยใช่ไม่ใช่คือเรามิกซ์เสร็จมาสเตอร์เสร็จส่งแวมไพร์เลยครับไม่บ้าโอเคครับทีนี้วันนี้พวกเราต้องขอตัวก่อนแล้วกันครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเราพาร์ทเทลมากๆครับยังไงเจอกันครับสวัสดีครับ